ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าต้นกำเนิดวัฒนธรรมของเขมรนั้นมาจากที่ไหนกันแน่จริงๆแล้วต้นกำเนิดของวัฒนธรรมเขมรทั้งหมดนั้นมาจากไทยเรานี่เองนะครับนั่นก็คือว่าวัฒนธรรมนั้นคือขอมนั่นเองและขอมนั้นก็คือไทยไม่ใช่เขมรเพราะชนชาติเขมรนั้นอาจจะเป็นพวกชนเผ่าชาวเกาะแห่งหนึ่งที่อยู่แถบอินโดนีเซียแล้วก็ได้อพยพมาหรือเขมรเองนั้นอาจจะเป็นแขกจามนั่นเองวัฒนธรรมเขมรในปัจจุบันนี้นะครับที่เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมีต้นแบบมาจากไทยเรานั่นเองนี่แหละครับก็เพราะว่าอารยธรรมเขมรนั้นได้ล่มสลายไปนานมากแล้วหรืออาจจะไม่มีวัฒนธรรมเลยด้วยซ้ำก่อนที่จะเล่าเรื่องราวนี้นะครับผมจะขอย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 1974พระเจ้าธรรมาโศกกษัตริย์เขมรได้ยกทัพมากวาดล้างผู้คนชาวไทยตามหัวเมืองชายแดนราชอาณาจักรอยุธยาพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาพระมหากษัตริย์องค์ที่7แห่งกรุงศรีอยุธยาเมื่อได้ทราบข่าวแล้วพระองค์ทรงกริ้วเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ยกทัพไปสั่งสอนเขมรในปีพ.ศ. 1975นั่นเองและเจ้าสามพระยานี้นั้นก็ตีนครธมแตกพ่ายหลังจากล้อมไว้7 เดือนแล้วก็ให้พระอินทราชาไปปกครองแต่ต่อมาไม่นานพระอินทราชาก็สิ้นพระชนม์ซึ่งพระบรมราชาธิราชที่สองก็ไม่ได้รับสั่งให้ใครไปปกครองเขมรแทนโดยขณะนั้นเองเขมรก็ทิ้งนครธมไปสร้างราชธานีใหม่ได้แก่นครปาสารซึ่งต่อมาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่พนมเปญและก็ย้ายมาที่เมืองละแวกเพื่อหนีทัพไทยนั่นเองประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่ากองทัพไทยนั้นได้แยกเป็น2 กองทัพเป็นกองทัพบก 50,000 คนตีตรงหน้าของกองทัพเขมรเลยด้วยกองทัพม้าและกองทัพช้างพร้อมด้วยทหารราบที่มีเครื่องทำลายกำแพงและพลธนูส่วนอีกทัพหนึ่งนั้นก็เป็นทัพเรือที่ตีตลบหลังทางแม่น้ำโขงด้วยกำลังไพร่พล 10,000 คนในขณะที่กองทัพเขมรนั้นมีกำลังพลถึง 75,000 คนแต่ด้วยความที่ทหารไทยกล้าหาญกว่าและชำนาญอาวุธมากกว่าแม้ว่าจำนวนน้อยกว่าก็สามารถตีกรุงนครธมแตกได้ภายในเวลาไม่ถึงปีนั่นเองและธรรมเนียมผู้ชนะสงครามนะครับก็ย่อมเก็บเกี่ยวบำเหน็จสงครามทั้งหมดพระบรมราชาธิราชที่สองทรงยึดทรัพย์สมบัติเงินทองและเมื่อมีการเกณฑ์คนกันไปมามันก็ก่อเกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมกันเกิดขึ้นจนเกิดผลทางภูมิวัฒนธรรมที่ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นระบอบการปกครองแบบเทพสมมุติตามลัทธิเทวนิยมรวมทั้งพิธีการราชสำนักและราชาศัพท์ทำให้วัฒนธรรมไทยแตกต่างไปกว่าวัฒนธรรมของกลุ่มชนชาติอื่นในสุวรรณภูมินั่นเองสาเหตุที่จักรวรรดิเขมรนั้นไม่สามารถกลับขึ้นมาเป็นใหญ่ได้อีกก็เกิดมาจากสภาวะเอลนินโญทำให้ดินแดนบริเวณเขมรนั้นแห้งแล้งมาหลายปีผู้คนที่ทำการเกษตรได้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างหนักแต่พอน้ำมาทีก็ท่วมหลากจัดเข้าไปอีกพอน้ำท่วมสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือโรคระบาดก็ทำให้เขมรนั้นอ่อนแอเพราะต้องเจ็บป่วยล้มตายกันไปเยอะมากเลยทีเดียวหลังจากที่เจ้าสามพระยาตีเขมรแตกแล้วเขมรก็ต้องพบกับความวุ่นวายภายในเดี๋ยวมีรบกับจามปารวมทั้งการรุกรานของอยุธยาที่เขมรต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของอยุธยามาเกือบตลอดรวมทั้งเดี๋ยวรบกับจามบ้างแต่จามนั้นก็เกิดการพลาดท่าให้กับยวนจนกลายเป็นว่ามีมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วนั่นก็คือยวนนั่นเองและในช่วงที่กรุงศรีอยุธยากรุงแตกนั้นขนาดกรุงศรีอยุธยาแตกไปแล้วเขมรก็ยังต้องมาพึ่งใบบุญจากฝั่งไทยอยู่ก็เพื่ออะไรล่ะครับก็เพื่อต้านอิทธิพลของยวนนั่นเองนะครับถ้าท่านใดนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกภาพตอนสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่เราเหยียบเรือ2 แคมคือเข้ากับทั้ง2 ฝ่ายคือฝ่ายพันธมิตรและก็ญี่ปุ่นที่เป็นฝ่ายอักษะ
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ประเทศชาติก็จะเกิดหายนะตามมานั่นเองนะครับในเวลาณตอนนั้นนะครับเขมรก็จะเป็นแบบนั้นเลยครับซึ่งแสดงให้เห็นได้ว่าเขมรนั้นอ่อนแอมากๆขนาดไหนในตอนนั้นจึงต้องมีเชื้อพระวงศ์ของเขมรมาขอเข้าร่วมกับพระเจ้าตากเพื่อสนับสนุนพระเจ้าตากปราบก๊กต่างๆแล้วเมื่อปราบเสร็จแล้วก็ให้มาคอยช่วยเหลือคานอำนาจของยวนเอาไว้นั่นเองครับจึงทำให้เขมรนั้นได้กลายเป็นสนามรบของทั้งไทยกับยวนในสมัยรัชกาลที่3ในเวลาต่อมานั่นเองในสงครามเจ้าสามพระยาตีนครธมแตกกับสงครามที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชรบกับอาณาจักรละแวกก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะครับที่เขมรเขียนให้ไทยนั้นเป็นผู้ร้ายเอาจริงๆนะครับเมื่อก่อนนั้นเราก็ได้ยกให้พม่านั้นเป็นศัตรูตัวร้ายที่น่ากลัวแล้วนะครับแต่เมื่อมาถึงในยุคปัจจุบันนี้พม่าก็เบาไปแล้วแต่เขมรเองนี่แหละครับที่เขียนให้ร้ายถึงไทยนานาประการซึ่งมันเลวร้ายมากกว่าตอนที่เรามองพม่าเป็น100 เท่าเลยทีเดียวในช่วงสมัยของสมเด็จพระนเรศวรซึ่งตอนนี้นั้นผมได้ทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็เข้าไปฟังได้เลยครับในยุคของเจ้าสามพระยานั้นเป็นยุคที่เราได้นำศิลปะเขมรมายังอยุธยาก็เยอะนะครับจนเขมรบอกว่าเราก๊อปของมันไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการแพ้สงครามในสมัยนั้นที่ต้องทำก็เพราะว่าเราต้องกดเขมรเอาไว้เพื่อไม่ให้มีอำนาจมาต่อกรกับอยุธยาได้อีกจึงเป็นเหตุที่ต้องทำเพื่อเส้นทางการค้าด้วยกฎของผู้แพ้สงครามก็จะต้องเสียบ้านเสียเมืองเสียทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่เรารู้กันครับจากที่เขมรมาเคลมไทยว่าไปขโมยดินแดนมาขโมยวัฒนธรรมมาซึ่งท่านผู้ฟังทุกท่านสงสัยกันไหมครับว่าเหตุใดในปัจจุบันนี้คนเขมรมากมายคิดแบบนี้หรือคิดว่าตัวเองนั้นเป็นลูกหลานของขอมบ้างทำไมล่ะครับก็น่าจะเป็นว่ามีบางส่วนนะครับที่นักปราชญ์ไทยหลายท่านได้ชวนสรุปกันเอาไว้แบบไม่มีเยื่อใยต่อชนชาติของตนเองไปหลายครั้งแล้วว่าปราสาทเหล่านั้นเป็นของเขมรโดยอ้างว่าเขมรคือลูกหลานของขอมโบราณที่สร้างนครวัดซึ่งชรอยจะเป็นแนวคิดของนักวิชาการของฝรั่งเศสที่มาสร้างกรอบให้นักวิชาการไทยเราติดกับเหมือนกับกรณีการอพยพจากเทือกเขาอันไตนั่นเองครับซึ่งบทความนี้นะครับผมจะแสดงเหตุผลให้เห็นว่าขอมนั้นน่าจะคือชนเผ่าไทยหรือวัฒนธรรมไทยโบราณที่เกิดอยู่ในดินแดนไทยมาหลายพันปีนั่นเองและบัดนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ละลายเจือปนอยู่กับสายเลือดไทยเรานี่เองนะครับส่วนเขมรนั้นน่าจะเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งที่เข้ามาในภายหลังเมื่อขอมเสื่อมอำนาจลงก็จะหนีร่นเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทยซึ่งเป็นประเทศแม่มาแต่โบราณกาลแล้วนั่นเองซากปรักหักพังของอารยธรรมขอมโบราณมีกระจายอยู่ทั่วดินแดนไทยในปัจจุบันโดยเฉพาะในภาคอีสานมีตั้งแต่สกลนครอุดรธานีซึ่งเป็นอีสานเหนือเลาะเรื่อยมาทางขอนแก่นนครราชสีมาไปจนถึงบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีจากนั้นก็ลามขึ้นเหนือมีลพบุรีศรีเทพเพชรบูรณ์ศรีสัชนาลัยสุโขทัยอุตรดิตถ์หิริปุณชัยหรือลำพูนซึ่งเรียกได้ว่าแผ่นดินไทยทั้งหมดเป็นอารยธรรมของขอมซึ่งกินพื้นที่ที่ใหญ่กว่าดินแดนของเขมรในปัจจุบันถึง4 เท่าจู่ๆขอมนั้นจะเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างไร้ร่องรอยได้ยังไงกันล่ะครับแต่ลองคิดดูสิครับชนเผ่าจำนวนมหาศาลที่ครอบครองดินแดนใหญ่โตขนาดดังกล่าวและมีเทคโนโลยีและวัฒนธรรมอันสูงส่งจู่ๆจะเลือนหายไปได้ง่ายๆหรือครับหรือว่ามันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละครับเพียงแต่เปลี่ยนการเรียกชื่อหรือถูกเรียกชื่อใหม่ตามแต่นักประวัติศาสตร์ฝรั่งอยากจะเรียกก็เท่านั้นเองซึ่งด้วยเหตุนี้นะครับมันก็ชักนำให้นักวิชาการไทยหลายคนต่างก็พากันสรุปแบบเสื่องๆตามฝรั่งว่าขอมนั้นคือบรรพบุรุษของเขมรและก็ยังยกย่องเขมรว่าในอดีตนั้นเข้มแข็งจนครอบครองดินแดนของไทยไปจนถึงสุโขทัยโน่นและดังนั้นเขาพระวิหารจึงเป็นของเขมรมานานแล้วไม่ต้องเสียแรงสงสัยอีกด้วยซึ่งนิสัยเด่นของคนไทยและนักประวัติศาสตร์ไทยเรานั้นก็คืออาชาตินิยมซึ่งก็คือถ้ามีอะไรที่เราเหมือนต่างชาติก็ต้องสรุปว่าไปลอกมาจากต่างชาติเสมอ
และก็ยังไม่เคยเห็นนักประวัติศาสตร์ไทยสักคนเดียวที่กล้าสรุปว่าวัฒนธรรมต่างๆนั้นเป็นของไทยล้วนๆโดยไม่ได้ลอกมาจากต่างชาติเช่นจีนอินเดียพม่าเขมรมอญลาวยวนแม้แต่อินโดกับมาเลย์ก็ไม่เว้นแม้กระทั่งขนาดปลาบึกก็ยังไม่สามารถที่จะเกิดในน่านน้ำไทยได้เลยจนต้องสรุปว่าว่ายน้ำมาจากฝั่งลาวโน่นส่วนปลาทูนั้นก็มีนักวิชาการไทยบางคนสรุปว่าเป็นปลาของพม่าไปแล้วเพราะเพียงแต่ว่าฝั่งพม่าก็เรียกปลาทูเหมือนกันซึ่งท่านผู้ฟังคิดแบบเดียวกันนี้ไหมครับเชื่อได้ว่าอาณาจักรละโวทวารวดีศรีวิชัยซึ่งเป็นเพียงแต่ชื่อที่เลือนๆลางๆขาดวิ่นในประวัติศาสตร์ก็คงจะทับซ้อนกับอาณาจักรขอมด้วยหรือไม่ก็เป็นอาณาจักรเดียวกันนั่นแหละครับเพียงแต่เรียกชื่อที่ต่างกันออกไปตามเหตุปัจจัยอันแสนหลากหลายทางประวัติศาสตร์และน่าคิดด้วยว่าขอมนั้นอาจไม่ใช่อาณาจักรที่เป็นรูปธรรมแต่เป็นเพียงชื่อเรียกทางอารยธรรมเท่านั้นอาณาจักรที่กล่าวมานั้นอาจจะมีอารยธรรมเดียวกันคืออารยธรรมขอมนั่นเองหลักฐานอารยธรรมขอมมีให้เห็นอยู่ทั่วไปในแผ่นดินไทยในปัจจุบันโดยเฉพาะที่เมืองไสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมามีพระนอนขนาดใหญ่ที่สร้างด้วยศิลาแรงอายุ 1,300 ปีที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับปราสาทหินขอมโบราณขนาดเล็กหลายปราสาทซึ่งเป็นหลักฐานว่าขอมในช่วงนั้นนับถือทั้งพุทธและพราหมณ์ด้วยไปพร้อมๆกันและศูนย์กลางของขอมก็น่าจะอยู่แถวๆนครราชสีมานี่แหละครับอย่าลืมด้วยนะครับว่าดินแดนโคราชเจริญมาช้านานแล้วโดยมีชุมชนโบราณที่ใหญ่โตก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีอายุ 5,000 ปีที่บ้านโนนวัดซึ่งเป็นยุคเดียวกันกับบ้านเชียงมีการหล่อสำริดด้วยและอายุ 3,000 ปีที่บ้านทานปราสาทในจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบันนี้มีวิหารหินและปรางแบบพราหมณ์ใหญ่น้อยถึง36แห่งด้วยกันโดยเฉพาะปราสาทหินพิมายนั้นใหญ่โตมโหฬารพอสมควรซึ่งวินิจฉัยกันว่ามีอายุเก่าแก่กว่านครวัดประมาณ100ปีคือสร้างในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1ส่วนนครวัดนั้นจะสร้างในสมัยสุริยวรมันที่2ซึ่งคงไม่ได้เป็นพระโอรสของสุริยวรมันที่1เพราะห่างกันถึง100ปีนั่นเองส่วนตรงนี้นะครับน่าสนใจมากน่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่านครวัดนั้นสร้างโดยขอมที่อพยพไปจากแผ่นดินไทยนั่นเองสำหรับปราสาทพระวิหารมีคำสลักบนแผ่นหินว่าสุริยวรมันไม่ได้บอกว่าที่1หรือที่2นั่นก็แสดงว่าต้องหมายความโดยปริยายว่าที่1นั่นเองแถมบันไดทางขึ้นก็หันมาทางด้านจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วยนั่นก็แสดงว่าสุริยวรมันที่1ที่เป็นผู้สร้างปราสาททั้ง2หลังนี้ทรงประทับอยู่ทางฝั่งไทยเรานี้แน่นอนอาจจะเป็นที่พิมายหรือที่กันทรรักษ์หรือระหว่างทางของทั้งสองเมืองนี้ซึ่งนักวิชาการบางคนก็ไปสรุปว่าสุริยวรมันที่1ประทับอยู่ที่เสียมราชของเขมรในปัจจุบันเสียอีกซึ่งถ้าประทับเช่นนั้นจะมาลงแรงปีนเขามาสร้างปราสาทพระวิหารแล้วหันบันไดทางขึ้นไปทางจังหวัดศรีสะเกษทำไมแล้วทำไมต้องไปสร้างอีกปราสาทหนึ่งไว้ไกลถึงพิมายด้วยล่ะครับก็ถ้าอยู่แถวนั้นเสร็จแล้วก็น่าจะสร้างปราสาทมันที่เสียมราชเสียเลยจะไม่ดีกว่าหรือครับท่านผู้ฟังคิดยังไงครับสุริยวรมันที่1นั้นหลังจากสร้างปราสาทพิมายและพระวิหารเสร็จแล้วก็น่าจะถูกยึดอำนาจโดยชัยวรมันซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากการสร้างปราสาทนี่แหละครับเพราะต้องเกณฑ์แรงงานเป็นจำนวนมากและอาจจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนจากนั้นชัยวรมันก็ครองอำนาจมาได้หลายองค์ซึ่งกินเวลาประมาณ100ปีพอดีในระหว่างนี้ลูกหลานของสุริยวรมันที่1ที่หนีรอดตายมาจากการยึดอำนาจของชัยวรมันที่1แล้วไปสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ที่เสียมราชก็เข้มแข็งขึ้นแล้วยกทัพกลับมาตีเอาพระวิหารคืนได้ในที่สุดจากนั้นจึงสถาปนาตนขึ้นเป็นสุริยวรมันที่2ซึ่งห่างจากองค์ที่1ถึง100ปีจากนั้นก็เอาเทคโนโลยีการก่อสร้างปราสาทหินกลับไปยังเสียมราชเพื่อสร้างนครวัดให้ยิ่งใหญ่กว่าที่สุริยวรมันที่1ได้สร้างไว้เสียอีกมีความเป็นไปได้ว่าสุริยวรมันที่2อาจบนบานเทพเจ้าว่าหากกู้บัลลังก์ได้สำเร็จก็จะมาสร้างนครวัดถวายเป็นการบูชาอันหนึ่งคำว่าเสียมราชนั้น
ก็อาจจะเป็นชื่อที่บ่งบอกว่าเป็นรัฐแห่งชาวเสียมหรือสยามนั่นเองเนื่องมาจากคนสยามจากพิมายเป็นผู้ก่อตั้งนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ที่กษัตริย์ที่ทำงานใหญ่เช่นการสร้างนครวัดอย่างสุริยวรมันที่2จะไม่มีการส่งสืบสันตติวงศ์ไปยังสุริยวรมันที่3 4 5เพื่อทำภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ให้แล้วเสร็จแต่อนิจจาเมื่อสุริยวรมันที่2สร้างนครวัดยังไม่แล้วเสร็จก็ถูกลูกหลานของชัยวรมันทางพิมายบุรีรัมย์ศรีสะเกษรวมกำลังกันเข้ามายึดอำนาจคืนอีกดังนั้นนครวัดจึงมาเสร็จเอาในสมัยของชัยวรมันที่7แทนที่จะเป็นสุริยวรมันที่3นั่นเองและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นชนเผ่าสยามเองนี่แหละครับที่รบแย่งชิงอำนาจกันเองโดยไม่ได้มีเขมรเข้ามาในภาพเลยสรุปก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่1ผู้สร้างปราสาทหินพิมายและพระวิหารสุริยวรมันที่2ชัยวรมันที่7ก็น่าจะคือคนแถวพิมายหรือคนศรีสะเกษนี่เองคนเหล่านี้เป็นชนเผ่าอาหมขหมข้าหอมขอมหรืออาหมสยมสยามของเรานี่แหละครับดังนั้นจึงมีจารึกที่กำแพงนครวัดว่าพวกสยามยกทัพมาช่วยรบกับพวกจำปาหรือแขกจามซึ่งอาจจะหมายถึงพวกเขมรนี่เองถามว่าแล้วพวกสยามนั้นจะมาช่วยรบทำไมถ้าไม่ใช่พี่น้องกันแต่ดั้งเดิมท่านผู้ฟังคิดว่าใช่ไหมล่ะครับนครวัดอันใหญ่โตมโหฬารจู่ๆนึกจะสร้างขึ้นมาก็คงไม่ได้หรอกครับมันจะต้องมีเทคโนโลยีพื้นฐานรองรับเสียก่อนคือต้องเรียนจากประถมมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัยตามขั้นตอนเช่นเทคโนโลยีการตัดหินลากหินยกก้อนหินก้อนที่หนักเป็นตันๆมันไม่ใช่เรื่องที่คิดจะเอาได้ชั่วข้ามคืนแต่มันจะต้องสะสมบ่มเพาะมาจากการสร้างวัดขนาดเล็กซะก่อนเช่นแถวอำเภอสูงเนินโคราชปราสาทพนมวันพิมายพระวิหารพนมรุ้งเป็นต้นปราสาทหินพิมายนั้นซึ่งไปตัดหินมาจากอำเภอสี่คิ้วแล้วก็ลากไปพิมายซึ่งมีระยะทางกว่า100กิโลเมตรโน่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับที่คิดจะทำสรุปก็คือนครวัดนั้นน่าจะสร้างโดยชาวของพิมายของเรานี่เองครับไม่ได้สร้างโดยชาวคแมร์แต่ประการใดและสร้างจากต้นแบบแนวคิดศิลปะและเทคโนโลยีจากพิมายแม้แต่นางอับสรที่ฟ้อนรำก็ยังมีลักษณะที่เหมือนกันอีกด้วยเมื่อตอนนักล่าอาณานิคมฝรั่งเศสนั้นได้ค้นพบปราสาทนครวัดซึ่งบริเวณวัดถูกปกคลุมไปด้วยป่าทึบโดยรอบซึ่งแสดงว่าถูกปล่อยร้างมานานหลายร้อยปีซึ่งก็แสดงว่าเขมรไม่ได้สนใจกับปราสาทหลังนี้เลยนับตั้งแต่ที่ขอมโบราณได้ละทิ้งปราสาทนี้ไปอย่างไร้ร่องรอยถ้าเขมรสร้างปราสาทนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองก็น่าที่จะหวงแหนเป็นอย่างมากและก็ควรจะสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่รอบๆปราสาทนี้อย่างต่อเนื่องตลอดมาเพราะปราสาทขนาดใหญ่โตสง่างามปานนี้จะปล่อยให้ทิ้งร้างไปง่ายๆเช่นนี้ได้อย่างไรกันล่ะครับท่านผู้ฟังคิดเห็นเป็นยังไงครับนักวิชาการฝรั่งเศสเองก็ยังวิจัยกันว่าเมืองนี้นั้นเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกในสมัยนั้นเลยนะครับซึ่งก็ใหญ่กว่าลอนดอนและปารีสซะอีกนักวิชาการฝรั่งเศสสันนิษฐานกันไปต่างๆนานาว่าเมืองนี้นั้นร้างไปได้อย่างไรส่วนใหญ่แล้วก็ว่าไม่เป็นเพราะสงครามก็โรคร้ายแต่ผมเองนะครับก็ไม่คิดเช่นนักวิชาการฝรั่งเพราะปารีสลอนดอนก็โดนสงครามและโรคร้ายคุกคามมาโดยตลอดทำไมล่ะครับจึงไม่รกร้างการลงทุนทางมนุษยชาติมากมายขนาดนครวัดไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับต้องใช้เวลาสร้างตั้ง100กว่าปีมันมีโมเมนตัมทางมนุษยชาติอย่างมหาศาลที่เป็นพลังทำให้ดำรงอยู่ต่อไปซึ่งไม่รกร้างได้ง่ายๆหรอกครับขนาดเมืองเล็กๆอย่างเช่นสุโขทัยเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาอยุธยาเชียงแสนอุตรดิตถ์เวียงจันทร์หลวงพระบางก็ไม่เคยรกร้างมีการครองพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องตลอดมาทั้งที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบนครวัดเลยดังนั้นถ้าเขมรคือผู้สร้างนครวัดจริงคงไม่ปล่อยให้นครวัดได้รกร้างไร้การครองพื้นที่นับร้อยปีหรอกครับทั้งที่อยู่ในดินแดนของเขมรนั่นเองมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เพียงแต่จะคิดว่าเขมรเป็นพวกที่สร้างนครวัดขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้มันขัดแย้งกันผมเชื่อว่าการรกร้างของนครวัดนั้นเป็นเพราะสงคราม
ซึ่งผนวกกับความเชื่อด้านไสยศาสตร์โดยเขมรเข้ามาตีขอมนครวัดแตกไปซึ่งคนป่านั้นมักจะตีคนเมืองแตกเสมอดังเช่นกรุงโรมก็โดนมาแล้วขอมนครวัดก็เลยถอยร่นเข้ามาอยู่ในดินแดนของสยามซึ่งเป็นแผ่นดินแม่ของตนจนหมดสิ้นปล่อยให้เขมรครองนครวัดแต่เขมรเองนั้นก็ไม่กล้าครองเพราะกลัวจะเกิดความวิบัติจากการสาปแช่งของเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ที่นั่นก็เลยปล่อยทิ้งให้รกร้างมานานนับร้อยปีนั่นเองแล้วเขมรก็ถอยร่นไปอยู่ริมทะเลตามเคยปล่อยให้นครวัดนั้นเป็นแดนกันชนระหว่างขอมสยามกับเขมรจนมาถึงยุคที่ฝรั่งเศสเป็นใหญ่นั่นแหละครับซึ่งก็น่าคิดคำนึงกันต่อไปว่าเมื่อขอมแพ้เขมรที่นครวัดแล้วพวกเขาอันธพาลหายไปไหนคงไม่ได้ถูกฆ่าตายหมดเป็นแน่หรือว่ามันมีการเชื่อมโยงกับการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเพราะอยุธยาจากตอนนั้นถึงตอนนี้ก่อตั้งมาประมาณ650กว่าปีแล้วซึ่งดูเหมือนว่าจะตรงกับช่วงที่นครวัดถูกยึดโดยเขมรพอดีโดยพงศาวดารของไทยเราได้เชื่อกันว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นมาจากสุพรรณบุรีแล้วมาก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาแต่หากคิดให้ดีนะครับท่านจะมาทำไมล่ะครับเพราะในเมื่อสุพรรณบุรีนั้นก็อุดมสมบูรณ์ดีไม่แพ้กับอยุธยาในตอนนั้นและในช่วงนั้นการรบกับพม่าก็ยังไม่มีหรือว่ามันมีปัจจัยเสริมจากขอมที่แตกทับจากการยึดอำนาจของเขมรมาจากนครวัดหรือไม่ชาวขอมจำนวนมหาศาลหลายแสนคนไม่มีเมืองจะอยู่ก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้พระเจ้าอู่ทองมาสร้างเมืองใหม่ก็เป็นได้ผนวกกับการวิเคราะห์ของนักวิชาการไทยที่ว่าแต่ก่อนไทยเรานั้นก็คือตอนนั้นคือสุโขทัยนั่นแหละครับซึ่งปกครองโดยกษัตริย์แบบธรรมราชาแต่พอมาถึงอยุธยากลับปกครองแบบเทวราชาซึ่งบังเอิญไปพ้องกับระบบเทวราชาของพวกขอมนครวัดพอดีอย่างเหมาะเจาะพอดีใช่ไหมล่ะครับเช่นการตั้งชื่อกษัตริย์เป็นเทพเจ้าแห่งลัทธิพราหมณ์เช่นพระรามาธิบดีที่1การเปลี่ยนระบบการปกครองได้รวดเร็วเช่นนี้ไม่น่าจะใช่วิวัฒนาการเป็นแน่ๆครับหรือว่ามันจะเป็นการยกระบบมาครอบโดยพวกขอมที่อพยพมาจากนครวัดนั่นเองขอสรุปว่าขอมโบราณกับไทยโบราณนั้นอย่างน้อยต้องเป็นเครือญาติกันถึงอย่างมากก็เป็นพวกเดียวกันไปเลยเพราะเรานั้นอยู่ร่วมแผ่นดินขวานทองแบบผสมกลมกลืนกันมาอย่างช้านานหลายพันปีแล้วจริงอยู่พงศาวดารจารึกไว้ว่าทำสงครามกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของชนเผ่าโบราณเพราะแม้แต่สยามล้านช้างเชียงใหม่ก็ทำสงครามกันอยู่เนืองๆส่วนเขมรนั้นสันนิษฐานโดยตรรกะว่าไม่น่าจะใช่ชนเผ่าขอมนะครับที่มาสร้างปราสาทนครวัดและพระวิหารพิมายอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของจำนวนพลเมืองเขมรในยุคนั้นซึ่งไม่น่าจะมีมากพอขนาดที่จะทำการก่อสร้างสิ่งมหึมาได้ขนาดนี้อย่าลืมนะครับว่าคนงานก่อสร้างนับแสนคนต้องมีมวลชนอีกมหาศาลเลยทีเดียวเพื่อรองรับการส่งกำลังบำรุงอีกทั้งวัฒนธรรมและเทคโนโลยีการก่อสร้างของเขมรก็ไม่เคยได้ยินว่าได้มีการพัฒนามาอย่างยาวนานและต่อเนื่องเช่นพวกขอมนั่นเองอีกทั้งลักษณะทางกายภาพของชาวเขมรนั้นซึ่งมันต่างจากคนบนแผ่นดินสุวรรณภูมิเป็นอย่างมากซึ่งก็คือว่าชาวเขมรนั้นมีลักษณะที่ผิวคล้ำผมหยิกจมูกรั้นซึ่งละไม้กับพวกชาวเกาะแถวอินโดนีเซียเสียอีกมากกว่าชะรอยว่าชาวเขมรจะอพยพมาจากทางโน้นอีกทั้งอาณาจักรจามหรือจำปาทางตอนใต้ของเวียดนามนั้นเล่าไทยเราก็มักจะเรียกว่าแขกจามก็อาจจะเป็นพวกเดียวกันกับเขมรก็เป็นได้เพราะโดยคำว่าแขกนั้นไทยเรามักจะหมายถึงพวกที่มีผิวคล้ำผมหยิกอาจจะเป็นไปได้ว่าเขมรในปัจจุบันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่แยกออกมาจากอาณาจักรจามเหมือนกับที่ลาวไทยใหญ่ที่แยกออกจากกันนั่นเองซึ่งก็เป็นไปได้ยากว่าขอมจะหมายถึงกลุ่มชนชาวเขมรที่ได้ขยายอำนาจจากดินแดนเขมรปัจจุบันออกมาทางพิมายและลพบุรีเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจะต้องสร้างปราสาทหินทางโน้นก่อนแล้วจึงมาสร้างทางฝั่งไทยทีหลังเพราะเทคโนโลยีการสร้างนี้ไม่ได้สร้างกันง่ายๆมันต้องเริ่มหัดเดินที่พิมายและพระวิหารซิก่อนจึงจะไปวิ่งที่นครวัดได้มีผู้สังเกตไว้มากมาย
ว่าศิลปะนครวัดเหมือนกับที่พิมายซึ่งพิมายนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหรือเกิดก่อนนั่นเองอีกทั้งเส้นทางโบราณที่ค้นพบว่าเป็นถนนหินจากพิมายไปสู่นครวัดนั้นก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับว่านครวัดได้เชื่อมโยงกับพิมายโดยตีความว่าเป็นเพราะเมื่อสุริยวรมันที่สองกลับมายึดพระวิหารคืนจากชัยวรมันได้แล้วก็เลยให้สร้างถนนนี้ไว้เพื่อเชื่อมโยงของทั้งสองเมืองให้เป็นทองแผ่นเดียวกันซึ่งแสดงว่าพิมายคงจะใหญ่โตมากจึงคุ้มค่าต่อการลงทุนเพื่อเป็นเส้นทางค้าขายระหว่างกันรวมทั้งการเดินทัพอีกด้วยซึ่งข้อสังเกตในบทความนี้นะครับอาจจะผิดถูกอย่างไรขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโปรดช่วยกันวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ต่อไปหรือจะนำไปเป็นประเด็นในการศึกษาวิจัยกันต่อไปวิงวอนให้นักศึกษาประวัติศาสตร์อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าขอมคือเขมรและเขมรสร้างนครวัดนะครับเพราะมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นและทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านโปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ